So now we are at the airport. We are going to Qatar. Even the situation between Iran and America still carry on, but that's not going to stop us to go for vacation, right? Looking for a visit our friends Pumanchong. See you soon. Bye. ความพิเศษของทริปนี้ก็คือเราไม่ได้มาเที่ยวกัน2 คนแต่เราบินมาเยี่ยมเพื่อนที่ใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่นี่ด้วยสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางเนี่ยมีความตึงเครียดมา 2-3 เดือนทำให้สายการบินต่างๆเนี่ยลดเที่ยวบินหรืองดบินที่แอร์พอร์ตเนี่ยคนบินเข้าเมืองเนี่ยน้อยมากสนามบินไม่แออัดสบายเลยเราแต่สิ่งที่มาเห็นของเมืองโดฮาก็คือกับพบว่าที่นี่มีความทันสมัยสะอาดและน่าอยู่แต่อากาศค่อนข้างร้อนค่ะตอนกลางวันเนี่ยถ้าออกไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เห็นคนเลยเพราะว่าอากาศเนี่ยร้อนมากส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเที่ยวกันในห้างส่วนใหญ่หรือไม่ก็พอตกเย็นเนี่ยพออากาศเริ่มไม่ค่อยร้อนเนี่ยสถานที่ต่างๆก็เริ่มที่จะมีคนพลุกพล่านมากขึ้นกาตาร์เป็นประเทศเล็กๆในตะวันออกกลางตั้งอยู่ริมอ่าวเปอร์เซียและเป็นหนึ่งในประเทศที่มีรายได้ต่อหัวประชากรสูงที่สุดในโลกจากทรัพยากรก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันกาตาร์เนี่ยมีประชากรอยู่ราวๆ 3.2 ถึง 3.4 ล้านคนโดยคนกาตาร์แท้ๆเนี่ยมีเพียงประมาณ 10-15% ของประชากรทั้งหมดเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานที่นี่มีประชากรชายมากกว่าประชากรหญิงถึง3 เท่าค่ะกาตาร์เป็นประเทศที่ไม่มีแม่น้ำแต่ว่าน้ำดื่มเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยมาจากโรงงานแยกเกลือออกจากน้ำทะเลที่นี่ไม่มีภูเขาเพราะว่าจุดสูงสุดของประเทศสูงเพียงแค่100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเรายังสามารถขับรถจากเหนือสุดของประเทศไปยังใต้สุดใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกน้ำมันจะแพงมากแต่ที่เนี่ยน้ำมันราคาอยู่แค่20 บาทต่อลิตรเท่านั้นค่ะอิจฉาเขาจริงๆชายหาดคาทาล่าที่นี่เป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยและก็ได้รับความนิยมมากน้ำทะเลสีฟ้าใสหาดทรายสะอาดแล้วก็กิจกรรมทางน้ำเนี่ยคนนิยมมาเล่นกันในช่วงบ่ายค่ะคาทาล่าเนี่ยที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของกาตาร์บรรยากาศจะแตกต่างจากตึกสูงในเมืองอย่างสิ้นเชิงมีทั้งโรงละครกลางแจ้งแกลเลอรี่ศิลปะร้านอาหารและก็ชายหาดสถาปัตยกรรมหลายแห่งเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะอารามแบบดั้งเดิมค่ะเย็นนี้บรรยากาศดีมากลมทะเลพัดเย็นสบายด้านหน้าเป็นวิวอ่าวโดฮาและเส้นขอบฟ้าของเมืองที่สวยงามโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะคะพวกเราก็ช่วยกันเตรียมอาหารย่างเนื้อบาร์บีคิวพูดคุยกันไปเรื่อยDoe deze nou met het kapje erop of niet? Ja. Omdat je gelijkmatig... What's the menu for the days? Yeah, sorry. What's the name? Barbecue. Yeah, nee, the prime rib. It's a prime rib. Recipe from Pong? A little mix of everyone. Yeah. บางครั้งความสุขก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านหรูหรือสถานที่ดังๆแต่แค่ได้ทานอาหารอร่อยกับคนที่เรารักและเพื่อนดีๆแค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่พิเศษมากแล้วค่ะ The other side. Yeah, the other side for sure. หลังจากทานบาร์บีคิวแสนอร่อยกันเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ต้องหาอะไรทำเพื่อย่อยอาหารกันหน่อยสิคะผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาเดินเล่นกันในช่วงเย็นพวกเราเดินชมเมืองรอบๆยามค่ำคืนที่นี่เต็มไปด้วยคอนโดมิเนียมระดับลักชัวรี่โรงแรมหรูและก็เรสซิเดนต์ริมทะเลที่ออกแบบสวยงามแต่ละอาคารเนี่ยมีสไตล์แตกต่างกันค่ะหลายอาคารถูกออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุโรปทำให้บรรยากาศดูแตกต่างจากเมืองทะเลทรายที่หลายๆคนจินตนาการเอาไว้
ยิ่งช่วงเย็นที่เห็นแสงสะท้อนกระจกของตึกต่างๆจะมีเรือยอชต์จอดอยู่ด้านหน้าบรรยากาศยิ่งดูหรูหราและก็สวยมากเห็นแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเดอะเพิร์ลจึงเป็นหนึ่งในย่านที่อยู่อาศัยที่แพงแล้วก็ได้รับความนิยมที่สุดของการ์ตาเดอะเพิร์ลเป็นเกาะทีมขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ถมทะเลและกลายเป็นย่านที่อยู่อาศัยร้านอาหารคาเฟ่และท่าจอดเรือยอชต์สุดหรูบรรยากาศรอบๆเนี่ยดูหรูหราแต่ก็เดินเล่นสบายมากบริเวณทางเดินโซนร้านอาหารหลายจุดเนี่ยมีการติดตั้งระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ไว้ตามพื้นที่ต่างๆทำให้บรรยากาศเย็นสบายแม้ในช่วงกลางวันหรือกลางคืนก็ยังสามารถออกมาเดินเล่นนั่งคาเฟ่หรือทานอาหารได้อย่างเพลิดเพลินทำให้เราเห็นได้เลยว่าบางครั้งเนี่ยอากาศร้อนก็ไม่ใช่อุปสรรคของการใช้ชีวิตกลางแจ้งถ้าเมืองเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีผู้คนก็ยังสามารถออกมาใช้เวลาพบปะสังสรรค์เดินเล่นได้อย่างสบายตลอดทั้งวันวันนี้พวกเรามาเดินเล่นที่ย่านท่าเรือของโดฮาเป็นหนึ่งในมุมที่กำลังได้รับความนิยมของกาตาร์ที่เต็มไปด้วยสีสันและบรรยากาศสบายริมทะเลสิ่งแรกที่สะดุดตาคืออาคารตึกแถวสีพาสเทลที่เรียงรายอยู่ตลอดแนวถนนดูสดใสและก็แตกต่างจากภาพจำของตะวันออกกลางที่หลายคนคุ้นเคยมากในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นท่าเรือประมงแล้วก็ศูนย์กลางการค้าของชาวกาตาร์แต่ปัจจุบันเนี่ยได้รับการปรับปรุงให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดพักผ่อนยอดนิยมของทั้งคนท้องถิ่นและก็นักท่องเที่ยวค่ะระหว่างทางจะมีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารและก็ร้านขายของที่ระลึกทุกมุมน่ารักแล้วก็น่าถ่ายรูปอยู่เต็มไปหมดยิ่งช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยบรรยากาศจะดีมากเพราะลมทะเลเนี่ยจะพัดเย็นสบายแล้วก็เดินเล่นได้แบบไม่รีบร้อนสำหรับพวกเราที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยเดินเล่นเพลินและทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งของกาตาร์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักค่ะมาเที่ยวต่อกันที่ซุกวากิฟตลาดเก่าแก่ชื่อดังของกรุงโดฮาบอกเลยว่าวันนี้อากาศร้อนมากที่นี่เนี่ยมีอายุมากกว่า100ปีเดิมทีเนี่ยเป็นตลาดที่ชาวเบดูอินนะคะเขาจะนำสินค้าปศุสัตว์เครื่องเทศแล้วก็สินค้าจากทะเลทรายมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดเนี่ยเราจะเห็นทั้งร้านขายเครื่องเทศน้ำหอมอาหรับผ้าพื้นเมืองอินทผลัมรวมถึงร้านอาหารท้องถิ่นเรียงรายเต็มไปหมดบรรยากาศเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในตะวันออกกลางยุคเก่าในอดีตกาตาร์เนี่ยไม่ได้ร่ำรวยจากน้ำมันเหมือนทุกวันนี้นะคะแต่เคยมีรายได้หลักจากการดำน้ำหาไข่มุกมาก่อนค่ะที่นี่มีตลาดขายเหยี่ยวซึ่งเป็นสัตว์ที่ชาวกาตาร์เนี่ยให้ความสำคัญมากเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการล่าสัตว์ในทะเลทรายมาหลายร้อยปีบางตัวมีมูลค่าเนี่ยสูงถึงแสนหรือหลักล้านบาทเลยทีเดียวถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่การได้เดินชมตลาดแห่งนี้ทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ของกาตาร์ในมุมที่แตกต่างจากตึกระฟ้าและความทันสมัยของเมืองโดฮาอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะมาเที่ยวกาตาร์อีกหนึ่งสถานที่ควรแวะไปเที่ยวคือ National Museum ที่ทำให้เราเข้าใจประเทศกาตาร์มากขึ้นกว่าที่เคยรู้จักตัวอาคารด้านนอกได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Desert Rose หรือกุหลาบแห่งทะเลทรายผลึกแร่ธรรมชาติที่พบได้ในทะเลทรายของกาตาร์ออกแบบได้สวยและก็แปลกตาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยพาเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของกาตาร์ตั้งแต่ยุคที่ผู้คนยังใช้ชีวิตอยู่กลางทะเลทรายต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดขาดแคลนน้ำแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเราได้เห็นบ้านพักแบบดั้งเดิมอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและเรื่องราวของชาวเบดูอินที่เดินทางข้ามทะเลทรายรวมถึงวิถีชีวิตของชาวประมงและนักดำน้ำหาไข่มุกซึ่งเคยเป็นอาชีพหลักของกาตาร์มาก่อนที่จะมีการค้นพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสิ่งที่ทำให้เราประทับใจมากคือว่าการได้เห็นว่ากาตาร์เนี่ยกลายเป็นประเทศที่ทันสมัยอย่างทุกวันนี้ผู้คนในอดีตเนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมามากแค่ไหนจากประเทศเล็กๆที่พึ่งพาการประมงและการค้าไข่มุกกลายเป็นหนึ่งประเทศที่ร่ำรวยและก็พัฒนาเร็วที่สุดภายในโลกภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบปีสำหรับพวกเรา National Museum ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์แต่เป็นสถานที่ที่ทำให้เราเห็นถึงความพยายามความอดทนและการพัฒนาของประเทศกาตาร์จากอดีตที่แสนลำบากสู่ประเทศที่ทันสมัยและน่าทึ่งอย่างทุกวันนี้ค่ะเที่ยวกันที่ Museum of Illusion พิพิธภัณฑ์ที่บอกเลยว่าสนุกกว่าที่คิดมากค่ะตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่สถานที่แค่ถ่ายรูปธรรมดาแต่ว่าพอเข้าไปข้างในแล้วกลายเป็นว่าอยู่ที่นี่นานกว่าที่วางแผนไว้เสียอีกที่นี่รวบรวมทั้งภาพลวงตาเกมฝึกสมองห้องกระจกแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ท้าทายการรับรู้ของเรา
หลายจุดทำให้เราต้องหยุดคิดว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือเรื่องจริงหรือว่าเป็นภาพลวงตากันแน่หนึ่งในโซนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือห้องกลับหัวที่ทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังเดินอยู่บนเพดานหรือรวมถึงห้องกระจกที่ทำให้รู้สึกเหมือนหลงอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีสิ้นสุดสิ่งที่เราชอบมากก็คือที่นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็สนุกได้เหมือนกันเพราะหลายกิจกรรมทำให้เราได้ลองใช้ความคิดสังเกตและมองสิ่งต่างๆในมุมที่แตกต่างออกไปตลอดเวลาที่เดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราได้ยินทั้งเสียงหัวเราะและเห็นผู้คนกำลังพยายามหาคำตอบว่าตรงหน้าเนี่ยทำงานอย่างไรซึ่งทำให้บรรยากาศสนุกแล้วก็มีชีวิตชีวามากค่ะตอนแรกก็แอบสงสัยนะคะว่าเมืองกลางทะเลทรายเนี่ยจะทำย่านที่เหมือนเวนิสได้จริงหรอแต่ว่าพอเดินเข้ามาแล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีเกินคาดมากขนาดคอร์เทียหนึ่งในโซนที่สวยของเดอะเพร์ลและเป็นสถานที่ที่คนเนี่ยเรียกกันว่าเวนิสแห่งกาตาที่นี่ถูกออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองเวนิสประเทศอิตาลีที่มีคลองเล็กๆสะพานโค้งสีขาวแล้วก็อาคารสีพาสเทลและทางเดินริมน้ำที่ดูโรแมนติกมากก่อนที่มาโดฮาเนี่ยเราคิดว่าที่นี่คงเป็นแค่เมืองทางผ่านสำหรับต่อเครื่องบินความคิดนั้นเปลี่ยนไปเลยค่ะโดฮาเป็นเมืองที่ผสมผสานความทันสมัยระดับโลกเข้ากับวัฒนธรรมอาหรับดั้งเดิมได้อย่างลงตัวแต่สิ่งที่ดีที่สุดของทริปนี้คือการได้มาเจอเพื่อนได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันและได้ค้นพบอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจมากกว่าที่เคยคิดไว้เราคิดว่าโดฮาเนี่ยเป็นประเทศที่ควรมาเปิดประสบการณ์ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งค่ะ